ไปข้อ6ครับนะฮะภาพแสดงคลื่นดลผ่านตัวกลางชนิดหนึ่งครับให้เป็นภาพมาดังนี้นะฮะt เท่ากับ0 t เท่ากับ2นะฮะกไก่ครับคลื่นดลนี้มีความเร็วเท่าไหร่น้องครับอยากให้เข้าใจครับความหมายของเขาคลื่นดลคือคลื่นที่เกิดจากการที่แหล่งกำเนิดเนี่ยให้กำเนิดคลื่นเพียง1ลูก2ลูกหรือ3ลูกประมาณนั้นคือกำเนิดน้อยๆมันไม่ใช่แบบมอเตอร์ที่แบบว่าจุ่มน้ำตลอดเวลาถ้าแบบนั้นนะเราจะเรียกว่าคลื่นต่อเนื่องนะอย่างเช่นเนี่ยเอามือจุ่มน้ำเนี่ยเป็นคลื่นดลนะจุ่มแล้วคลื่น2อันเนี่ยอยู่ห่างกันเท่านี้ตามเวลาที่เขากำหนดมาครับดังนั้นนะฮะถ้ามีเวลาเห็นไหมแล้วก็เรารู้ว่าระยะมันต่างกันเท่าไหร่เราจะหาความเร็วได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นลงมือทำเลยนะครับจากสูตรครับสูตรความเร็วนะฮะจะใช้ความเร็วหรืออัตราเร็วก็ได้ข้อนี้เรารู้ทิศทางเห็นไหมมันวิ่งไปนั่นเองวินาทีที่0อยู่ตรงนี้วินาทีที่2อยู่ตรงนี้เห็นไหมนะฮะเพราะฉะนั้นมันไปด้านขวามือความเร็วจึงเท่ากับระยะครับนะฮะหารด้วยเวลานั่นเองนะฮะได้แล้วนะเพราะฉะนั้นลงมือทำครับน้องครับดูง่ายๆครับดูง่ายๆนะฮะพี่จะใช้ตรงไหนตัดสินเราเอาจุดข้างบนก็ได้ครับจุดข้างบนมันจะได้ง่ายมันเคยอยู่ที่ 0.5 นะฮะ 0.5 นะเห็นไหมมันเป็นครึ่งของ1 0.5 แล้วมันไปถึง 2.5 จาก 0.5 ไปถึง 2.5 ครับในหน่วยเซนติเมตรด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นระยะทางที่เกิดขึ้นครับก็คือจับมันลบกันหรือมันเคลื่อนที่ได้2เซนติเมตรนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ก็เลยเป็น2เซนติเมตรนะฮะที่หารด้วยเวลาครับเขาบอกว่าเวลาเกิดขึ้นในเห็นไหมใครจะหาเดลต้าทีก็ได้แต่มองก็ออกครับมันคือเลข2นั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงได้1เซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบในข้อกอไก่เลยครับคำตอบในข้อกอไก่นะฮะต่อไปครับพอเรารู้ความเร็วแล้วนะเมื่อเวลา t เท่ากับ3ครับคลื่นดลนี้จะอยู่ในตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นถ้านะฮะวินาทีที่2มาอยู่ตรงนี้นะฮะวินาทีที่3ล่ะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้สูตร v เท่ากับ f ส่วน t อีกเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้น v เนี่ยคือ1เซนติเมตรเปอร์เซกนะฮะเท่ากับระยะซึ่งเราไม่ทราบหารด้วยเวลาครับเวลาก็คือถ้าเวลาเป็น3ย้าย3ขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นนะฮะระยะตรงนี้มัน3เซคันด์นะ3วินาทีจึงตัดวินาทีกันทิ้งเพราะฉะนั้นมันจึงได้3เซนติเมตรนั่นเองหรือตรงเนี้ยเป็นการบอกว่ามันจะต้องเคลื่อนที่จากจุดที่เวลาเท่ากับ0เนี่ยไปอีก3เซนเพราะฉะนั้นนับเลยครับ1เซนจากตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้1เซน2เซน3เซนเพราะฉะนั้นมันจะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะจุดสูงสุดของคลื่นนะฮะจะมาอยู่ตรงนี้เข้าใจความหมายนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าคลื่นอยู่ที่นะฮะคลื่นอยู่ที่นะฮะ 3.5 เซนติเมตรนั่นเองนะฮะตำแหน่ง 3.5 เซนติเมตรนะฮะเขียนตำแหน่งด้วยดีกว่านะฮะตำแหน่งครับ 3.5 เซนติเมตรหรือมาอยู่ตรงนี้นั่นเองโอเคครับกอไก่ขอไข่นะฮะข้อนี้ไม่ยากครับเคลียร์นะอย่าเพิ่งคำนวณออกมาแล้วไปตอบนะครับนั่นเองนี่คือระยะที่มันขยับนั่นเองระยะที่ไปได้ครับนะฮะข้อ6เคลียร์ครับต่อไปข้อ7ครับดูนะคลื่นกลผ่านตัวกลางแรกด้วยความเร็ว4เมตรต่อวินาทีตกกระทบรอยต่อของตัวกลางนะครับอ่านโจทย์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะข้อนี้มีตัวกลางแรกแล้วเดี๋ยวจะมีตัวกลางที่2นะฮะเพราะฉะนั้นอ่านปุ๊บนี่คือเนื้อหาเรื่องการหักเหอย่างแน่นอนนะฮะการหักเหต้องใช้กฎของคนที่ชื่อว่าสเนลนะฮะกฎของสเนลดังนั้นถ้าดูในหนังสือนะครับดูในหนังสือนะฮะตอนที่เป็นเนี่ยเห็นไหมนะฮะพฤติกรรมของคลื่นเกิดการหักเหเมื่อคลื่นผ่านรอยต่อของตัวกลางที่ต่างกันเห็นไหมก็มีตัวกลาง2ตัวต่างกันโดยคลื่นจะมีความถี่คงที่แต่อัตราเร็วคลื่นเนี่ยเปลี่ยนไปตามกฎการหักเหและแทนด้วยนะฮะไซน์เซต้า1ส่วนไซน์เซต้า2เท่ากับ v 1ส่วน v 2น้องดูนะนี่คือกฎของสเนลเพราะฉะนั้นเขียนสูตรนี้ไว้ก่อนนะฮะเขียนเลยครับสูตรข้อนี้ตามกฎของสเนลก็คือไซน์เซต้า1ส่วนด้วยไซน์ครับไซน์นี่ก็คือมุมนะไซน์ของมุมเนี่ยมุมเซต้า2เห็นไหมเท่ากับนะฮะ v 1ส่วน v 2
แต่เดี๋ยวถ้าน้องเรียนสูงขึ้นจะมีตัวนี้ด้วยครับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2ครับนี่คือกฎของสเนลที่อยากให้เข้าใจเบื้องต้นไว้ก่อน1กับ2คืออะไรนะฮะพี่อยากจะสรุปให้น้องฟังง่ายๆครับเข้าใจง่ายๆ1คือเริ่มต้น2คือสุดท้ายคลื่นผ่านตัวกลางแรกเนี่ยเป็นตัวกลางที่1เห็นไหมผ่านเข้าสู่ตัวกลางที่2ก็เป็นเลข2ในการแทนค่าก็เนี่ย1กับ2 1กับ2 1กับ2ก็คือตัวกลางที่1ต่อ2นั่นเองเห็นไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะเวลาเจอโจทย์ตระกูลนี้จึงให้เขียนด้วยครับนี่คือผ่านตัวกลางแรกด้วยความเร็ว v มันคือ v1 เห็นไหมแล้วเดี๋ยวก็มาแทนตรงนี้ตกกระทบคือฝั่ง1น้องครับมุมตกกระทบคือฝั่ง1เพราะฉะนั้นเซตา1คือ30องศาเห็นไหมต่อไปนะฮะผ่านเข้าสู่ตัวกลางที่2มุมหักเหคือเซตาฝั่ง2หักเหคือฝั่ง2นั่นเองเห็นไหมคำถามครับความเร็วคลื่นในฝั่ง2ก็คือถามว่า v2 เท่ากับเท่าไหร่และข้อนี้ไม่ได้สนใจความยาวคลื่นเราจึงโฟกัสสูตรแค่นี้เองเห็นไหมนี่คือวิธีในการทำนะฮะเราก็แทนค่าเข้าไปครับแทนค่าเข้าไปไซน์เซตา1น้องครับอย่าเขียน30นะน้องต้องเขียนไซน์30นะฮะไซน์30นะฮะนี่คือเซตา1ที่หารกับนะฮะไซน์เซตา2ไซน์ฝั่ง2เท่าไหร่เห็นไหม1ไป2เสมอมุม45องศาครับนะฮะเท่ากับ v1 v ฝั่ง1คือ4ครับเขาถามหา v ฝั่ง2นั่นเองก็ v 2นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะฮะเรียบร้อยพอถึงขั้นนี้คำนวณได้เลยครับไซน์30ได้1ส่วน2น้องคิดตามพี่นะมันคือ1ส่วน2ที่หารกับไซน์45ครับไซน์45ได้สแควร์รูท2ส่วน2ในเมื่อตัวส่วนเนี่ยนะเศษกับส่วนมันเหมือนกันตัวนี้ตัดตัวนี้ทิ้งเห็นไหมเท่ากับขวามือเป็น4ส่วน v 2นะฮะหลังจากนั้นเหลือแค่ตัวนี้คูณขึ้นครับคูณขึ้นเพราะฉะนั้น v 2ครับนะฮะจะเท่ากับ4รูท2ในเมื่อ v 1เป็นหน่วยเมตรต่อวินาที v 2ก็ต้องเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันนี่คือคำตอบนะฮะข้อ7เคลียร์นะครับไม่ยากต่อไปนะฮะข้อ8ครับมาดูกันที่เวลา t เท่ากับ0ครับคลื่นที่เข้าหากันด้วยความเร็ว1เมตรต่อวินาทีดังรูปนะฮะคลื่นที่เข้าหากันนะก็ไก่ครับอีกนานเท่าไหร่ครับคลื่นทั้งสองจะซ้อนทับกันพอดีนะฮะน้องครับจะโจทย์ตระกูลนี้นะเด็กหลายคนบอกว่ามันจะไปซ้อนทับกันผมเดาเอาก็ได้พี่นี่ไงตรงนี้ตัวเนี้ยมันน่าจะขยับมาเท่านี้ตัวนี้มันน่าจะขยับมาเท่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้แน่เลยนะฮะจริงๆพี่อยากให้น้องเข้าใจครับว่านะฮะคลื่นเห็นไหมคลื่นอยู่ในตัวกลางเดียวกันเขาบอกมาด้วยว่าความเร็วเท่ากันนะฮะเท่ากันระยะสมมติเราจึงนับตรงนี้กับตรงนี้นะตรงนี้กับตรงนี้มันต้องเคลื่อนที่มาเป็นระยะเท่ากันวิธีการทำจริงๆก็คือ10ไปถึง30เนี่ยนะฮะพี่ขอเขียนนะจากตรงนี้นะฮะเดลต้า s ครับระยะเนี่ยต่างกัน20เห็นไหมระยะต่างกัน20เพราะฉะนั้นถ้า20เนี่ยคลื่นเนี่ยการที่คลื่นเคลื่อนที่มาเนี่ยมันจะต้องมาด้วยความเร็วที่เท่ากันดังนั้นถ้ามัน20นะเราจึงตั้งว่ามันเหมือนกับคลื่นที่มา x บวก x x 1บวก x 2เท่ากับ20แต่เรารู้ว่า2ตัวนี้ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น x 1เท่ากับ x 2นะฮะจึงเท่ากับตัวละ10ดังนั้นถ้าน้องเจอโจทย์ตระกูลนี้นะให้ดูดีๆนะฮะถ้าเรารู้แล้วว่าระยะมันเข้าหากันและห่างกัน20แสดงว่าตัวนี้มา10ตัวนี้มา10นั่นเองนะฮะเข้าใจแล้วนะดังนั้นข้อนี้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่เราจึงเลือกใช้สูตร v เท่ากับ f ส่วน t ครับนะฮะเดี๋ยวเราใช้สูตรนี้ในการคำนวณน้องดูนะใช้สูตรให้ถูกนะฮะแล้วก็ใช้ระยะให้ถูกดูนะพี่ลงมือทำเลยนะครับ v คือเอางี้พี่ไฮไลท์ก่อนสิ่งที่เราต้องการนะสิ่งที่เราต้องการนะฮะก็คือใช้คลื่นตัวไหนก็ได้พี่ขอตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้เราสนใจแค่ตัวเดียวเห็นไหมเราสนใจแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นระยะที่มันเคลื่อนที่มาตรงเนี้ยจุดเนี้ยเหมือนเคลื่อนที่มาตรงเนี้ยนะฮะ10 เซนติเมตร10 เซนติเมตรดังนั้นสนใจที่ตัวเดียวครับ v คือ1ครับเขาบอก1เมตรเปอร์เซกอย่าโดนหลอกนะ1เมตรนะเท่ากับครับระยะตรงนี้เป็น10 เซนนะ10 เซนก็เลยต้องเป็น10ส่วน100ครับนะฮะ10 เซนนะฮะ10 เซนเท่ากับนะฮะ10 ส่วน100 เมตรเพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นหน่วย SI หรือให้เป็นหน่วยเดียวกันหรือใครจะเปลี่ยนตรงเนี้ยความเร็วตรงนี้เป็น100 เซนติเมตรเปอร์เซกก็ได้นะฮะแล้วหารด้วยเวลาครับ
เขาถามว่าอีกนานเท่าไหร่ก็ถามหาตัว t ตัวนี้พอดีนะฮะตัวนี้ตัดตัวนี้ทิ้งมองออกนะย้าย t ขึ้นไปครับ t จึงเท่ากับ1 ส่วน 10นะฮะวินาทีนะฮะเพราะฉะนั้น 0.1 ก็ได้ครับ 0.1 วินาทีนะฮะการที่เขาถามว่าอีกนานเท่าไหร่เราจึงตอบตัวนี้ได้เลยครับอีก 0.1 วินาทีครับนะฮะคลื่นจะซ้อนทับกันพอดีครับเป็นคำตอบข้อแรกนะฮะอันนี้ก็คือคำตอบได้เลยใครจะนับจากตรงนี้ก็ได้นะความหมายเดียวกันนะฮะใครจะใช้เหตุการณ์ตรงนี้ก็ได้นะฮะใช้ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้คำตอบเท่ากันนะฮะเข้าใจแล้วนะต่อไปครับต่อไปนะฮะจงวาดภาพการรวมกันของคลื่นทั้งสองที่เวลา 0.1 และ 0.2 วินาทีน้องดูนะครับน้องดูนะตรงนี้เดี๋ยวเราต้องวาดภาพนะฮะต้องวาดภาพเดี๋ยวมันอาจจะเละนิดนึงแต่พยายามดูและทำความเข้าใจไปที่ 0.1 วินาทีมันคือตรงนี้พอดีจุดที่มันรวมกันพอดีเพราะฉะนั้นพี่วาดเลยนะคลื่นแรกก่อนดูนะฮะคลื่นแรกนะคลื่นแรกเนี่ยสูงเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คือ10 เซนเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ5 เซนเพราะฉะนั้นตรงนี้เคยสูง5นี่เราวางแผนกันนะก่อนที่จะวาดสูง5แล้วเนี้ยสูงถึง10 เซนไหมไม่ถึงนะประมาณ 8-9 เซนนะฮะเพราะฉะนั้น5กับ9จึงรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับประมาณ13หรือ14ดังนั้นข้อนี้นะฮะเมื่อผ่านไป 0.1 วิมันจะมารวมกันตรงกลางพอดีเพราะฉะนั้นน้องดูนะฮะพี่จะวาดนะตรงนี้ต้องเป็นกราฟเส้นตรงกับเส้นตรงพอมาตรงนี้เห็นว่าคลื่นมันรวมกันกลายเป็นสูงประมาณ14ครับเราก็วาดลงไปเห็นไหมนะฮะประมาณนี้นั่นเองแล้วหลังจากนั้นก็เรียบเหมือนเดิมนะฮะนี่คือคลื่นครับนะฮะพี่อาจจะวาดไม่สวยนะนั่นเองตอนวินาทีที่นะฮะตอนที่ x เท่ากับ20พอดีนะฮะจุดนี้เป็น x เท่ากับ20เซนติเมตรครับและ t เท่ากับ 0.1 second เห็นไหมนะฮะนี่คือคำตอบต่อมาน้องฟังต่อนะฮะรูปต่อมานะนี่คือรูปแรกก่อนและที่เวลา t เท่ากับนะฮะ0.2 วินาทีคำนวณก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะจาก v เท่ากับ f ส่วน t นะฮะดูนะ v เนี่ยเป็น1นะฮะเป็น1เคลียร์ตรงนี้เป็นเลข1นะระยะไม่ทราบ t คือ 0.2 ครับ 0.2 ย้าย 0.2 ขึ้นไปคูณนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ f เท่ากับ 0.2 นะฮะในหน่วยเมตรหรือมันคือ20เซนนั่นเองนั่นหมายความว่าเราคำนวณแล้วนะฮะว่าที่เวลา t เท่ากับ 0.2 วินาทีนะฮะคลื่นเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ไปได้20เซนดังนั้นตรงนี้ถึงตรงนี้คือ10เซนตรงนี้ถ้า20เซนนะคลื่นตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะและคลื่นตัวสูงเนี่ยจะมาอยู่ไปอีก20เซนเหมือนกันนะฮะไปทางซ้าย20เซนเพราะฉะนั้นต้องมาอยู่ตรงนี้ดังนั้นเหมือนสลับที่กันดังนั้นข้อนี้ถ้าเขียนคำตอบเลยนะครับคลื่นมันจะเป็นนี้ครับนะตัวนี้มันไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีนั่นเองนะฮะในขณะที่คลื่นนี้ทางขวาดังนั้นมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีนั่นเองและสูงนะฮะสูงแค่ครึ่งเดียวนะฟุบมันเลยมาแบบนี้ประมาณนี้นะฮะนี่คือรูปที่เกิดขึ้นดังนั้นนะฮะเข้าใจแล้วนะมันจึงกลายเป็นตัวนี้ครับกลายเป็นตัวนี้นะฮะกับตัวนี้นะฮะเข้าใจความหมายนะอันนี้ก็คือคำตอบในข้อขอไข่ครับนะฮะขอไข่สลับกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นจุดที่10เซนนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่30เซนนั่นเองนะฮะเคลียร์นะครับไม่น่ามีปัญหานะฮะก็แค่คำนวณให้ได้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองเราก็วาดรูปให้เขาได้ละต่อไปข้อ9ครับต่อข้อ9นะเขาบอกว่าที่เวลา t เท่ากับ0ครับนะฮะที่เวลา t เท่ากับ0นะฮะเกิดคลื่นดลเคลื่อนที่เข้าหากันดังรูปครับนะฮะให้ v มาแต่ไม่ได้บอกตัวเลขมาที่เวลา t เท่ากับ1คลื่นทั้ง2ซ้อนทับกันได้พอดีความเร็วคลื่นเป็นอย่างไรแสดงว่าการที่ซ้อนทับกันระยะต้องมาเท่ากันเพราะฉะนั้นพี่ลงมือทำเร็วเลยนะตัวนี้คืออยู่ที่ระยะ2เซนติเมตรกับอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ระยะ6เซนติเมตรเพราะฉะนั้น2ถึง6ครับ2ถึง6นะฮะเดลต้า S เท่ากับ
4เซนติเมตรแสดงว่าตัวนี้ขยับมา2เพราะระยะมันต้องเท่ากันนะฮะพี่ไฮไลท์เลยนะตัวนี้ต้องขยับมา2นะฮะในขณะที่ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ต้องขยับมา2เช่นกันถามหาความเร็วขึ้นครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะเอาคลื่นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับเอาตัวนี้ก็ได้ง่ายดี v ไม่ทราบระยะที่ขยับก็คือ2เซนติเมตรนะฮะและเหตุการณ์เกิดขึ้นใน1วินาทีครับ1 second 2ส่วน1จึงได้2แล้วก็จะกลายเป็นเซนติเมตร per sec ครับนี่คือคำตอบในข้อกอไก่นะฮะคำตอบของข้อกอไก่ครับตัวนี้นะฮะเคลียร์นะฮะเห็นไหมไม่ยากต่อไปข้อขอไข่ครับจงวาดภาพการรวมกันของคลื่นทั้ง2ที่เวลา t เท่ากับ1และ t เท่ากับ2นะฮะน้องดูนะพอเราทราบแล้วว่านะฮะคลื่นเนี่ยมีความเท่ากับ2เซนติเมตรต่อวินาทีแสดงว่ามองลึกลงมาตรงนี้ครับ1วิต้องไปได้2เซนเพราะฉะนั้น1วิไปได้2เซนจาก2ต้องไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเฉลยนะครับรูปแรกเนี่ยนะฮะมันต้องมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมอันเนี้ยต้องมาอยู่ตรงนี้พี่ว่าเส้นประนะเหมือนกับว่ามาอยู่ตรงนี้ส่วนตัวเนี้ยมันมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันขยับมา2เซนมันจึงมาอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นมันจึงหักล้างกันนะฮะ2คลื่นนี้มันจึงเป็นการแทรกซ้อนแบบหักล้างนะฮะและวิธีการคิดนะน้องครับตรงนี้เคยสูงเท่าไหร่ตรงนี้เคยสูง5เซนนะฮะตรงนี้สูง5เซนตรงนี้ต่ำลงมา8เพราะฉะนั้นตรงนี้เปรียบเสมือนนะบวก5ก็ได้ครับตรงนี้เปรียบเสมือนลบ8เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่มันมารวมกันนะฮะนะฮะบวก5รวมกับลบ8ครับมันจะต้องเท่ากับลบ3หรือมันจะต้องต่ำลงไปประมาณ3เซนนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเฉลยเลยนะครับมันต้องมาอยู่ตรงนี้ประมาณ3นั่นเองนะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่ขอหยิบตรงนี้ออกมาวาดง่ายๆจุดที่ x เท่ากับ4ครับนะฮะ x เท่ากับ4นะฮะคลื่นจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้วาดไม่สวยเลยนะฮะประมาณนี้นะฮะตรงนี้สูงประมาณ3เซนติเมตรครับนี่คือคำตอบในข้อขอไข่ที่เวลา t เท่ากับ1นั่นเองนะฮะหยิบตัวนี้ไปวางด้านซ้ายมือนะฮะนี่คือส่วนของการคำนวณเอาไปวางไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะต่อไปแล้วที่ t เท่ากับ2ล่ะนะฮะ t เท่ากับ2คลื่นเคลื่อนที่ด้วย2เซนติเมตรต่อวินาทีผ่านไป2วิต้องไปได้4เซนครับตัวนี้ต้องขยับไป4เซนนะฮะ1 2 3 4มาอยู่ตรงนี้ตัวนี้ต้องขยับไป4เซน1 2 3 4ไปอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสลับที่กันดังนั้นข้อนี้มันจึงกลายเป็นคลื่นที่ต่ำลงไปด้านล่างนะมันจะมาอยู่ตรงที่ตำแหน่งแรกแทนนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นตรงนี้นั่นเองประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตำแหน่งที่ x เท่ากับ2ครับตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ x เท่ากับ6นั่นเองนี่คือคำตอบครับของตอนวินาทีที่2นั่นเองนะฮะได้นะฮะฝึกวาดครับมันไม่ยากนะฮะข้อ9เคลียร์ครับต่อไปข้อ10กลับมาจดคำนวณแล้วคลื่นผิวน้ำในถาดคลื่นครับเกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่นสั่นด้วยความถี่บอกตัว f มาบอกตัว f มาและคลื่นแผ่ออกไปด้วยความเร็วบอกตัว v มาครับน้องครับเอาตามนี้ก่อนนะรู้ f กับรู้ v 2ตัวนี้ทำให้เราหาแลมด้าได้จากสูตร v เท่ากับ f ที่คูณกับแลมด้าครับนะฮะ v คือ1เท่ากับ f คือ50ที่คูณกับแลมด้าครับถ้าเป็นหน่วย SI ย้ายไปหารครับจะได้1ส่วน50ในหน่วยเมตรนะฮะหรือมันคือ 0.02 เมตรนะฮะถ้าคูณ100มันจะกลายเป็น2เซนติเมตรตอบตัวไหนก็ได้นะฮะตัวไหนก็ได้โทษทีมันยังไม่ใช่คำตอบนะฮะเราแค่คำนวณแลมด้ามาได้เก็บไว้ก่อนนะฮะตำแหน่งของคลื่นครับคลื่นผิวน้ำที่มีเฟสต่างกัน180องศาจะอยู่ห่างกันเท่าไหร่น้องครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามตำแหน่งของคลื่นที่ต่างกันน้องครับพี่อยากให้น้องเข้าใจก่อนว่า1แลมด้าครับหน้าตาเป็นแบบนี้นี่คือ1แลมด้านะฮะนี่คือ1ความยาวคลื่นนะฮะและพี่ขอขยายตัวนี้หน่อยนะฮะขยายตัวนี้หน่อยนะนี่คือ1แลมด้านะฮะจุดต่างๆบนคลื่นมันจะเปรียบเสมือนว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับวงกลมน้องดูนะฟังดีๆนะวงกลมเวลามันหมุนนี้นี่คือวงกลมครับหมุนนี่คือครบวงแต่ของคลื่นเนี่ยมันเปรียบเสมือนนี้หมุนเนี่ยคือครึ่งวงอีกครึ่งวงแบบนี้ก็ได้เข้าใจความหมายไหมพลิกด้านมันจึงกลายเป็นหน้าตาแบบนี้เพราะฉะนั้น
1วงกลมกับ1ลูกคลื่นจึงมีลักษณะที่เหมือนกันนะฮะเหมือนกันยังไงเดี๋ยวพี่จะเปรียบให้น้องดูนะฮะดูตามพี่ไปนะพี่เปรียบให้เป็นวงกลมเหมือนกันนะฮะดังนั้นจุดนี้น้องพี่ใช้ปากกาสีฟ้าอ่อนๆหน่อยนะฮะสีฟ้าจุดนี้คือ0องศาครับมันคือจุดนี้ก็คือ0องศาเช่นกันตอนที่มันขึ้นไปตรงนี้เป็น30องศามันก็เป็นตรงนี้ด้วยเข้าใจความหมายนะต่อไปถ้ามันขึ้นไปบนสุดเป็น90องศามันก็เปรียบเสมือนตรงนี้คือ90องศานั่นเองนะฮะแล้วคลื่นมันสามารถนับแบบนี้ได้ตรงนี้ก็เป็น180นี่ไง180พอมันถึงเนี้ยตรงนี้คือ180นะฮะนี่คือการอ่านค่ามุมบนคลื่นหรือถ้าเรียกเป็นภาษาทางการเราจะเรียกว่าเฟสนั่นเองเฟสคือมุมนะฮะเฟสคือมุมครับมุมเห็นไหมตรงนี้คือ270ตรงนี้ก็จะเป็น270ด้วยเห็นไหมนะฮะจริงๆมันมาจากวงกลมนะและเมื่อหมุนครบวงครับหมุนครบวงมาตรงนี้กลายเป็น360นะฮะนี่ไงหมุนครบวงจริงๆพี่ต้องเทียบกับวงกลมก่อนนะฮะแต่มันคือจุดเดียวกันดังนั้นข้อนี้ครับข้อนี้ฟังดีๆนะเราแค่เทียบอัตราส่วนครับน้องจะได้ไม่ต้องท่องจำสูตรเยอะนะฮะแค่เทียบอัตราส่วนตัวนี้ไม่รู้วางไว้ไหนตรงนี้ก็ได้นะฮะเขาอยากทราบจุดที่ต่างกัน180องศา1แลมด้าของเราคือ2เซนหมายความตรงนี้ถึงตรงนี้ของเราคือ2เซนติเมตรเนี่ย1แลมด้า1ความยาวลูกคลื่น2เซนนะฮะและมันคือ360องศาด้วยครับเราจึงมาเทียบบัญญัติไตรยางครับน้องฟังดีๆนะต่อไปเทียบบัญญัติไตรยางก็คือ2เซนนะฮะเปรียบเสมือน360องศาเพราะนี่คือ1แลมด้านะฮะสิ่งที่โจทย์อยากได้ครับโจทย์อยากได้180องศาทำยังไงให้ตรงนี้เป็น180ครับมันคือการหาร2ถ้าตรงนี้หาร2ตรงนี้ก็ต้องหาร2ด้วยมันจึงกลายเป็น1เซนติเมตรนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเลยครับจุดที่เฟสต่างกันไม่รู้ว่าจุดไหนนะอาจจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้ห่างกันในแนวนอนเวลานับแลมด้าจะนับในแนวเส้นตรงนะนั่นเองไม่ได้นับส่วนโค้งนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ1เซนติเมตรนั่นเองนี่คือคำตอบครับจุดที่เฟสต่างกัน180องศานะฮะจะอยู่ห่างกัน1เซนนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามนะฮะนี่คือคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้นน้องต้องแม่นเข้าใจหลักการและทำได้นั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบจ้านะฮะถามว่าตรงนี้ในหนังสือเนื้อหาสอนอยู่ในหน้าไหนเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับจริงๆมันจะมีสูตรอยู่นะสูตรคือสูตรนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเดลต้าเฟสเท่ากับเดลต้า x ส่วนแลมด้าที่คูณ360ลองดูนะลองใช้สูตรนี้คำนวณกันดูใครชอบสูตรก็สูตรใครไม่ชอบสูตรก็คำนวณเองนะฮะสูตรของเราก็คือเดลต้าเฟสเมื่อกี้เท่ากับอะไรนะครับจำได้ไหมเดลต้า x ส่วนแลมด้าที่คูณกับมุม360นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นลงมือนะลองใช้สูตรดูฝึกให้เป็นทั้ง2แบบครับเขาอยากทราบเฟสต่างกัน180มันคือเดลต้าเฟสนั่นเองตรงนี้เป็น180นะเท่ากับ x ต่างกันเท่าไหร่ไม่รู้คูณกับ360องศาตรงนี้เป็นองศานะหารด้วยแลมด้าแต่แลมด้าคือ2เซนครับ2เซนนะฮะน้องดูนะตัดตามพี่ตัวนี้ตัดตัวนี้ได้เลข2ตัด2ได้1ย้ายขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นเซนติเมตรย้ายขึ้นไปเห็นไหมเดลต้า x จะเท่ากับ1เซนติเมตรครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีไหนก็ได้นะฮะสุดท้ายออกมาได้คำตอบที่ถูกเหมือนกันชอบสูตรก็สูตรครับนะฮะข้อ10นะฮะเคลียร์แล้วนะเรื่องเกี่ยวกับความต่างเฟสนั่นเองต่อเลยนะข้อ11นะฮะข้อ11เมื่อมองฉากรับภาพครับใต้ถาดคลื่นนะฮะจะเห็นภาพคลื่นที่มีแถบสว่างห่างกัน1เซนน้องครับสิ่งที่อยากให้น้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะแทรกวิดีโอให้น้องดูแล้วกันแถบสว่างห่างกัน 1.5 เซนเนี่ยคือเวลาที่คลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่แล้วมันจะมีการทดลองหนึ่งที่มีนะฮะกระจกใสอยู่ด้านล่างพอเราฉายแสงจากข้างบนตรงที่พื้นครับมันจะเกิดเป็นริ้วสว่างมืดเพราะฉะนั้นเราตัดจับหลักง่ายๆครับริ้วสว่างมืดเนี่ยสมมุตินะนี่คือมืดตรงขาวคือสว่างมืดแบบนี้สว่างถึงสว่างคือ1แลมด้ามืดถึงมืดคือ1แลมด้านะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออยากให้เข้าใจตรงเนี้ยขยายความไว้หน่อยว่ามืดถึงมืดนะฮะตรงนี้คือระยะนะเท่ากับ1แลมด้าครับและสว่างถึงสว่างนะก็คือ1แลมด้าเช่นกันดังนั้นถ้าเจอโจทย์ที่บอกสว่างถึงมืดนั้นคือครึ่งแลมด้านะ
เพราะฉะนั้นแถบสว่างห่างกันตรงนี้นี่คือพยายามที่จะบอกเราว่าแลมดาเท่ากับ 1.5 เซนติเมตรเลยครับนะฮะเมื่อคลื่นผ่านคลื่นน้ำบริเวณที่มีกระจกใสจมอยู่เห็นไหมตามที่บอกมองเห็นแถบสว่างครับแถบสว่างห่างกัน1เซนเห็นไหมอันแรกคือใต้ถาดคลื่นอันที่2บริเวณกระจกก็คือพอมันใส่กระจกเข้าไปเนี่ยนะฮะใส่กระจกเข้าไปในถาดเนี่ยนะฮะใส่กระจกวางไว้ตรงนี้เห็นไหมใส่กระจกมาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะตรงนี้นี่คือน้ำตรงนี้จะเป็นบริเวณที่น้ำตื้นตรงนี้น้ำมันจะลึกกว่านะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เข้าใจครับนะฮะข้อนี้เป็นการเคลื่อนที่จากนะฮะน้ำลึกครับคลื่นนะคลื่นเคลื่อนที่จากน้ำลึกนะฮะไปน้ำตื้นครับนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำลึกเป็น1น้ำตื้นเป็น2เห็นไหมเหตุการณ์เริ่มจาก1ไป2เสมอนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือรูปประกอบนะฮะน้ำลึกไปน้ำตื้นต่อไปแถบสว่างเนี่ยแลมด้ามันลดลงนี่คือแลมด้า1ไปละเห็นไหมแลมด้า1เท่ากับนะฮะเขียนงี้แล้วกัน 1.5 เซนติเมตรในขณะที่แลมด้า2ครับแลมด้า2นะฮะมันจะกลายเป็น1เซนติเมตรเห็นไหมน้ำตื้นมันต้องน้อยกว่าอัตราส่วนของนะฮะคลื่นในถาดคลื่นกับคลื่นในส่วนที่น้ำกระจกก็คือน้ำลึกกับน้ำตื้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับน้องครับเมื่อกี้เราเรียนมาว่า v1 ส่วน v2 และมันจะมีมุมใช่ไหมข้อนี้ไม่สนใจมุมจึงเป็นแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เลยและพี่อยากให้น้องแกร่งพอที่จะจินตนาการภาพออกว่า1 ต่อ 2เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็น v ลึกส่วน v ตื้นเท่ากับแลมด้าลึกส่วนแลมด้าตื้นได้เหมือนกันเห็นไหมก็1 ต่อ 2เหมือนกันดังนั้นโจทย์ถามหาครับดูนะอัตราส่วนความเร็วของถาดคลื่นคือลึกไงลึกลอลิงนะผ่านที่มีกระจกใสก็คือตื้นลึกส่วนตื้นเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่แทนค่าเลยครับแลมด้าฝั่งลึกคือ 1.5 ครับแลมด้าฝั่งตื้นครับคือ1ครับ 1.5 ส่วน1เพราะฉะนั้นนะฮะข้อนี้จึงตอบเท่ากับ 1.5 ครับเท่าได้เลยนี่คืออัตราส่วนความเร็วของคลื่นในถาดคลื่นที่เป็นน้ำลึกกับคลื่นในถาดนะฮะที่ผ่านน้ำที่มีกระจกก็คือน้ำตื้นนั่นเองตอบ 1.5 เท่าครับผมนะฮะโอเคข้อ11เคลียร์นะฮะก็จบนะฮะอันนี้ก็คือปัญหาท้ายบทนะฮะกลับไปอ่านทบทวนทำความเข้าใจอีกทีนึงนะครับ